มุกตลกอันเป็นเอกลักษณ์หรือ sexual harassment คำถามนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับหลังเกิดเหตุการณ์ที่ตลกรุ่นเก๋าอย่างเอกาชิระนิจิโกะจุปุนนะครับเล่นมุกใส่นากาโนะเมอินางเอกรุ่นหลานในรายการ All Star คันชะไซนะครับจนเมจังนั้นถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะครับก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็ต่างประเทศทันทีถึงความไม่เหมาะสมแต่ถึงแม้ความเห็นจากชาวต่างชาติอย่างเรานั้นอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ว่าจะมองจากมุมไหนมันก็ไม่เหมาะทั้งนั้นแต่ความเห็นในญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างแตกออกเป็น2ทางนะครับแล้วถ้าจะถามว่าด้านไหนมีมากกว่าความเห็นนั้นต้องยอมรับว่าค่อนข้างเทไปทางความเห็นใจที่มีต่อลุงเอกาชิระมากกว่าด้วยซ้ำหนักที่สุดคือมีคนที่พานไปด่านากาโนะเมผู้ที่น่าจะเป็นเหยื่อของเรื่องนี้ด้วยเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นมุกแบบนี้มันคือมุกคุกคามที่ตกยุคไปแล้วหรือมันคือมุกสุดคลาสสิกที่อยู่คู่กับวงการบันเทิงญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานและไม่ควรที่จะหายไปกันแน่วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้และฟังความเห็นจากทั้ง2ด้านไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะในช่วงไม่กี่วันก่อนในญี่ปุ่นก็มีดราม่าแรงเรื่องหนึ่งที่แซงทางโค้งทุกข่าวในญี่ปุ่นครับก็คือเรื่องราวของมุกตลกในรายการทีวีรายการหนึ่งที่ทำเอานางเอกสาวขวัญใจมหาชนอย่างนากาโนะเมนั้นถึงกับร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าทำเอาโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งในและก็นอกประเทศญี่ปุ่นนั้นเดือดเป็นไฟเรื่องราวนั้นเป็นยังไงกันแน่เพื่อที่จะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ครับก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับทั้ง2ฝ่ายแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับเริ่มจากฝ่ายหญิงนากาโนะเมอิหรือว่าเมจังนะครับดาราสาวสุดน่ารักขวัญใจมหาชนวัย25ปีเมจังนั้นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงขณะที่เธออยู่เพียงป.3 ครับหลังจากที่ความน่ารักของเธอนั้นไปเตะตาแมวมองเข้าแล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการในฐานะของดาราเด็กตั้งแต่ปี 2009 นะครับผ่านงานทั้งงานแสดงงานถ่ายแบบงานถ่ายนิตยสารมากมายมาตั้งแต่เด็กจนเริ่มได้รับบทตัวเอกในหนังครั้งแรกในปี 2015 ในเรื่องโอเรโมโนกาตารินะครับในขณะที่เธอนั้นยังเรียนไม่จบเลยด้วยซ้ำจนมาถึงปี 2018 ครับเธอนั้นเรียนจบม.ปลายก็เรียกว่าหลังจากนั้นก็คือรับแต่บทนำมาตลอดนะครับจนกลายเป็นที่จดจำมาถึงปัจจุบันเรื่องล่าสุดที่ฉายในไทยไปณตอนนี้นะก็คือเรื่องเซลล์ขยันพันเดือดนั่นเองครับโอ้โหผมได้ดูแล้วสนุกมากและเธอก็น่ารักมากด้วยนะครับจุดเด่นของเธอที่แฟนๆนั้นจดจำได้เป็นอย่างดีก็คือความน่ารักแบบใสๆแต่ว่าก็สามารถเล่นบทที่แข็งแกร่งได้อย่างไม่น่าเชื่อและปัจจุบันเธอก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนางเอกแถวหน้าของวงการครับสำหรับชีวิตส่วนตัวของเธอครับเมจังชอบถ่ายรูปแล้วก็เล่นดนตรีเธอเล่นกีตาร์แล้วก็อูคูเลเล่มาแต่เด็กนะครับแล้วก็สามารถเล่นเครื่องสายได้หลายชนิดเล่นกลองก็ได้แถมยังเล่นเครื่องดนตรีโบราณของญี่ปุ่นอย่างโกโตะแล้วก็ซามิเซนได้อีกเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถครบเครื่องมากๆนะครับและแม้จะดูเป็นสาวหวานขนาดนี้แต่ว่าเธอนั้นชื่นชอบมอเตอร์ไซค์เอามากๆแล้วก็มีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่โดยมีรถคันโปรดก็คือฮาร์เลย์นั่นเองครับเมจังนั้นชอบดาราตลกนะครับแล้วก็เป็นแฟนของพี่กล้ามนากายามะคินนิคุคุงนะครับเธอบอกว่าเวลาที่เธอนั้นรู้สึกเศร้าเธอก็มักจะดูวิดีโอของเขาแล้วก็ทำให้ดีขึ้นนอกจากนั้นเมื่อเธอและเขาได้มาเจอกันครั้งแรกในรายการวาไรตี้ครับเมจังถึงขั้นน้ำตาซึมเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบดูศิลปินตลกส่วนอีกฝ่ายหนึ่งของเรื่องนี้ครับก็คือดาราตลกรุ่นเก๋าอย่างลุงเอกาชิระนิจิโกะจุปุนนะครับชื่อในวงการที่หมายถึงเวลาตี 2:50 ว่ากันว่าที่มาของชื่อนี้มาจากพฤติกรรมความเมาของลุงตอนตี 2นะลุงเขาเป็นดาราตลกรุ่นเก่าของญี่ปุ่นครับวัย59 ปีแล้วนะครับซึ่งมีชุดแต่งกายที่ดูทุเรศเป็นเอกลักษณ์นะครับคำว่าทุเรศเนี่ยผมไม่ได้ด่าเขานะเขานั้นตั้งใจให้มันเป็นสไตล์แบบทุเรศแบบนี้จริงๆนะครับโดยมุกตลกของเขานั้นจะแตกต่างแหวกแนวจากศิลปินตลกคนอื่นก็คือจะเป็นมุกตลกที่อุบาทมีมุกหยาบคายมุกใต้สะดือแล้วก็การแสดงที่อาจจะไม่ค่อยเจริญหูเจริญตาเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าถามความดังของลุงเขาว่าดังระดับไหนเรียกว่าก็เป็นที่รู้จักของคนแทบจะทั้งประเทศแล้วครับลุงเขาเคยถูกโหวตให้เป็นหนึ่งในดาราตลกที่น่ารำคาญที่สุดของญี่ปุ่นอีกด้วยมันน่าภูมิใจหรือเปล่านะแต่ว่าเรื่องราวความหยาบคายความลามกความทุเรศต่างๆนั้นจริงๆแล้วก็เป็นเพียงแค่คาแรคเตอร์ในการแสดงของเขาเท่านั้นนะครับแม้ภาพลักษณ์ภายนอกของเขาจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าก็เป็นที่รู้ดีในวงการบันเทิงครับว่าลุงเอกาชิระตัวจริงนั้นเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมในยามที่ไม่มีกล้องนะเขาเคยบอกว่าตัวเองเป็นคนขี้อายแล้วก็ไม่เคยกล้าจะดูผลงานของตัวเองเลยเพราะว่ารู้สึกอายแถมยังเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในงานของตัวเองครับไม่เคยสร้างปัญหาให้กับรายการทีวีต่างๆที่เขาไปออกเลยหมายถึงในเบื้องหลังนะครับเบื้องหน้านั้นอีกเรื่องนึงนั่นก็เลยทำให้ดาราหลายคนครับยอมรับลุงเขาเป็นเหมือนตลกชั้นครูของญี่ปุ่น
แล้วก็ยังคงมีงานในวงการบันเทิงอยู่นะครับแม้ว่าการนำเขามาออกทีวีนั้นจะหมายถึงการต้องยอมรับความเสี่ยงความคาดเดาไม่ได้เมื่ออยู่หน้ากล้องของเขาก็ตามทำให้เขานั้นก็หายจากหน้าจอทีวีไปพักใหญ่เลยนะครับซึ่งตัวตนหื่นกามอย่างน่าทุเรศของลุงเขานั้นเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจสร้างขึ้นมาและเขาก็สวมบทบาทการเป็นคาแรคเตอร์นี้เมื่อมีกล้องอยู่อย่างเต็มร้อยนะครับลุงเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเราไม่จริงจังกับมันแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างตัวตนอะไรใดๆได้และคติประจำใจของเขานั้นก็คือการปรากฏตัวครั้งเดียวให้เป็นตำนานย่อมดีกว่าการที่จะเป็นคนธรรมดาที่ปรากฏตัวไปตลอดกาลแต่เรื่องราวดราม่านี้นะครับมันก็เกิดขึ้นในวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาในรายการพิเศษของช่อง TBS อย่างAll Star คันฉะไซนะครับซึ่งเมจังนั้นมาเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของรายการที่นั่งอยู่บนสแตนนะส่วนลุงเอกาชิระนั้นก็เป็นแขกรับเชิญที่ทำหน้าที่บนเวทีหลักนะครับโดยเขานั้นโผล่มาในตัวมาสคอตแล้วหลังจากที่เขาถอดหัวมาสคอตออกแล้วลุงก็เรียกว่าโชว์คีปคาแรคเตอร์โชว์สไตล์หื่นกามของตัวเองทันทีครับโดยการวิ่งไปทำท่าทุเรศใส่คนนู้นทีคนนี้ทีรวมถึงการเอาไมโครโฟนนั้นไปซุกเป้ากางเกงอีกด้วยนะครับก่อนที่ในช่วงหนึ่งของรายการนั้นลุงแกจะวิ่งไล่เมจังครับพร้อมกับพูดว่ามาเป็นผู้หญิงของผมเถอะซึ่งเมจังนั้นดูจะกลัวจริงๆนะครับวิ่งหนีไปแอบหลังดาราคนนู้นทีคนนั้นทีแต่เธอนั้นก็ยังพยายามฝืนหัวเราะอยู่ครับลุงเอกาชิระนั้นพอกลับไปกลางเวทีแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ยอมทิ้งมุกนี้ไปง่ายๆครับเขาอาศัยจังหวะช่วงชุลมุนมาวิ่งไล่เมจังอีกครั้งครับคราวนี้เธอตกใจมากแล้วก็หนีขึ้นไปข้างบนพร้อมกับร้องไห้ครับปิดตาข้างนึงไม่กล้ามองเลยซึ่งลุงเอกาชิระนั้นยิ่งเห็นเมจังกลัวก็ยิ่งจัดหนักครับทั้งแลบลิ้นทั้งแสดงความหื่นกามต่างๆจนสุดท้ายเมจังก็ต้องขอออกจากรายการไปชั่วคราวนะครับก่อนจะกลับมาร่วมรายการด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพยายามเอนเตอร์เทนคนดูแต่ว่าเราสังเกตเห็นได้เลยว่าตาของเธอนั้นแดงก่ำนะครับแน่นอนว่าพอเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันกลายเป็นสิ่งวิพากษ์วิจารณ์ทันทีในญี่ปุ่นครับถึงความไม่เหมาะสมต่างๆนานามันเริ่มเป็นข่าวใหญ่ในญี่ปุ่นก่อนนะครับมีคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เห็นจนมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนมันก็น่าสงสารเมจังที่จะต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้หลายคนก็มองว่ามันไม่ตลกเลยมันเป็นการเล่นตลกที่ไร้รสนิยมมากๆแล้วก็ไม่สมควรที่จะมีอยู่ในยุคนี้และส่วนใหญ่ก็คือให้กำลังใจนากาโนะเมะนะครับซึ่งความไม่พอใจนี้ก็ดูเหมือนจะถูกขยายมากขึ้นเมื่อเป็นความคิดของชาวต่างชาติที่มองไปเห็นถึงเรื่อง sexual harassment อะไรต่างๆแต่เอาจริงๆครับกระแสในญี่ปุ่นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวนะครับกระแสในญี่ปุ่นนั้นมันแตกออกเป็น2ฝั่งแต่ถ้าชั่งน้ำหนักดีๆแล้วต้องยอมรับครับว่ากระแสนั้นเทมาทางการให้กำลังใจลุงมากกว่านะครับคือผมพยายามไปตามอ่านข่าวนี้นะจากหลายๆฝ่ายครับคืออ่านข่าวจากฝั่งของแฟนๆลุงเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับแหละว่าเขาเข้าข้างลุงอันนี้ไม่แปลกนะครับแต่ว่าพอพยายามไปอ่านในเว็บอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างเป็นกลางแล้วความเห็นเนี่ยก็ค่อนข้างเบนมาทางลุงค่อนข้างชัดเจนมากนะครับคือคนที่มาด่าลุงไม่พอใจในตัวลุงก็มีนั่นแหละแต่ว่าอีกฝั่งที่ให้กำลังใจลุงก็มีอยู่ไม่น้อยพูดแบบตรงๆก็คือเยอะกว่านั่นแหละนะครับเหตุผลนั้นมันคืออะไรเหตุผลที่คนญี่ปุ่นเขาให้ก็คือไอ้สิ่งแบบเนี้ยมันก็เป็นสไตล์ของลุงเขานี่มันก็คือมุกตลกคลาสสิกของญี่ปุ่นที่ต่างชาติอาจจะไม่เข้าใจมันลุงเขานั้นคีปคาแรคเตอร์ของเขาอะถ้าจะด่าใครสักคนก็ควรไปด่าช่องด่ารายการสิที่เอาลุงมาออกทั้งที่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ได้ลุงเขานั้นถูกว่าจ้างมาเขาก็ทำเต็มที่ในแบบของเขาตัวลุงเอกาชิระเองพอทราบเรื่องนี้เขาก็ตกใจเหมือนกันนะก็ออกมาพูดผ่านคลิป YouTube ของตัวเองซึ่งช่องของเขานั้นมีผู้ติดตามมากกว่า 4.6 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับโดยสรุปใจความได้ว่าเขาอยากจะขอโทษนากาโนะเมะนะครับแล้วก็รู้สึกแย่กับเรื่องนี้เขานั้นไม่รู้เลยว่าเมจังร้องไห้อยู่เขาก็เลยทำไปตามบทบาทของเขาบทบาทที่เขาเล่นมาตลอด37ปีโดยไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆโดยในรายการนั้นเขาบอกว่าไม่มีสคริปต์อะไรเลยครับเพราะว่าถ้ามันมีสคริปต์เขาก็คงไม่สามารถแสดงตลกในแบบของเขาได้เต็มที่ดังนั้นเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคือความผิดของเขาเองเขาผิดที่สร้างปัญหาให้กับเมจังคือหลักๆลุงก็ออกมายอมรับแหละว่าเขาผิดนะครับแล้วในคอมเมนต์กว่า 20,000 คอมเมนต์ในคลิปนั้นซึ่งมีคนดูณปัจจุบันเนี่ยมากกว่า3ล้านคนนะครับคือค่อนข้างเป็นเอกฉันท์ว่าเอาใจช่วยลุงเอกาชิระนะครับบางคนบอกว่าเรื่องนี้เอกาชิระไม่จำเป็นต้องออกมาขอโทษเลยถ้าทางช่องเขาไม่ต้องการมุกแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วจะเรียกลุงไปทำไมล่ะเมื่อเรียกลุงมาสิ่งที่เราเห็นก็คือลุงนั้นทำเต็มที่ในแบบของลุงก็เท่านั้นเองผมนั้นขอสนับสนุนเอกาชิระครับดังคำที่ลุงเคยบอกไว้ว่าต่อให้มีคนเกลียดคุณถึง99คนแต่ถ้ามันมีคนหนึ่งที่หัวเราะออกมาได้คุณก็ชนะแล้วผมว่าเอกาชิระนั้นไม่เพียงแค่ขอโทษต่อนากาโนะเมะอย่างจริงใจแต่เขานั้นไม่เคยตำหนิทางสถานีเลยเขานั้นเป็นผู้ชายที่สุดยอดมากๆคอมเมนต์ต่างๆเท่าที่อ่านในคลิปก็ประมาณนี้นะครับซึ่งบางคนนั้นลามไปถึงการไปตำหนินากาโนะเมะเลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเธอต่างหากล่ะที่ไม่เป็นมืออาชีพ
ถ้าเป็นคนอื่นน่าจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ดีกว่านี้แล้วมันก็จะกลายเป็นเพียงแค่มุกตลกมุกหนึ่งที่ผ่านไปนี่มันเป็นความผิดของนากาโนะเมะเลยนะที่ทำให้ลุงนั้นต้องมาถูกต่อว่าไม่ใช่เอกาชิระที่ต้องมาขอโทษหรอกนากาโนะเมะต่างหากล่ะที่ควรออกมาขอโทษลุงซึ่งเรื่องนี้แอดมินของลุงเอกาชิระนั้นก็รีบออกมาทวิตทันทีว่าให้หยุดการกระทำเหล่านี้เสียนะครับให้หยุดการต่อว่านากาโนะเมะอย่างไรก็ตามครับหลังจากเรื่องนี้เกิดขึ้นทางรายการก็ได้ตัดฉากนี้ออกจากรายการเวอร์ชันที่ออกฉายออนไลน์ทันทีนะครับซึ่งมันก็สร้างเสียงวิจารณ์ในญี่ปุ่นในแง่ลบอีกว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอโลกนี้มันน่าเบื่อมากๆกับที่แค่เรื่องแบบนี้มันต้องถูกเซ็นเซอร์ออกไปเรียกว่าหลายคนก็เรียกร้องที่อยากจะดูฉากนี้มากๆนะครับซึ่งผมก็เห็นเลยว่าหลังจากนั้นมันก็มีคนที่ตัดเอามาลงใน YouTube แบบเถื่อนลงแค่ไม่กี่นาทีนะคนดูก็ดูพุ่งเป็นหลักล้านเลยนะครับซึ่งคอมเมนต์ในคลิปนั้นเท่าที่ผมเข้าไปอ่านนะก็ยังคงเป็นไปตามที่คาดไว้ครับก็คือให้กำลังใจลุงด้วยเหตุผลที่คล้ายๆกับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับหลายๆคนก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยดูไปก็ขำดีออกแต่หลังจากที่เอกาชิระนั้นออกมาห้ามแฟนๆไม่ให้มาโจมตีนากาโนะเมะกระแสชื่นชมของลุงนั้นก็เพิ่มมากขึ้นครับในขณะเดียวกันคอมเมนต์ประเภทที่ว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครผิดหรอกมันคือความบันเทิงบนหน้าจอทีวีก็ดูจะเพิ่มมากขึ้นมาจนถึงตอนนี้ยอมรับตามตรงว่าผมค่อนข้างแปลกใจอยู่ที่คอมเมนต์ในญี่ปุ่นมันออกมาเป็นแบบนี้นะเพราะโดยส่วนตัวก็ยังมีกรอบแว่นมีมุมมองแบบไทยๆอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นในฝั่งไทยลุงน่าจะเละแน่นอนครับยิ่งผมมองว่าญี่ปุ่นเพิ่งผ่านดราม่าเรื่องราวของนาไก่นาคาอิมาหมาดๆแต่ทว่าจนถึงตอนนี้มันกลับไม่เป็นแบบนั้นครับผมก็เลยต้องพยายามเอาตัวไปทำความเข้าใจทางฝั่งญี่ปุ่นก่อนว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคือถ้าจะมองว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องของสังคมปิตาธิปไตยที่ชายเป็นใหญ่ในญี่ปุ่นไหมถ้าจะมองแบบนั้นมันก็อาจจะถูกนะครับแต่นอกเหนือจากเรื่องนั้นการที่ลุงคนหนึ่งที่หน้าตาก็ไม่ได้ดีอะไรมุกก็เรียกว่าตั้งใจที่จะทุเรศขนาดเนี้ยลุงเขากลับเป็นที่รักของคนมากมายขนาดนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรอย่างแรกเลยก็คือเพราะว่าคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยเขามองว่าเรื่องนี้มันตลกจริงๆอันนี้ไม่พูดถึงความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะแต่ว่ามันมีคนจำนวนมากที่ตลกกับเรื่องแบบนี้ครับหมายถึงไอ้มุกทุเรศของลุงที่เล่นมุกทุเรศแบบเนี้ยยาวนานติดต่อกันมาถึง37ปีเนี่ยคือเราอาจจะไม่ตลกด้วยแต่ว่าคนญี่ปุ่นบางส่วนเขาตลกกันอาจจะเพราะว่าสังคมญี่ปุ่นที่มันมีความเครียดนะครับใครต่อใครก็ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันพอเห็นใครที่จะกล้าพอที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรทุเรศได้อย่างเปิดเผยเนี่ยซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาอยากทำแต่ต้องเก็บกดมันเอาไว้ในใจมันก็เลยอาจจะกลายเป็นทำให้พวกเขาชอบมาก็ได้มั้งนะครับและอีกเรื่องนึงที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือนิสัยส่วนตัวของลุงก็คือจริงๆลุงเขาน่าจะเป็นคนดีเป็นคนสุภาพอย่างที่เขาร่ำลือกันจริงๆนะแล้วก็สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดความทุเรศทุรังอะไรต่างๆเนี่ยมันคือการแสดงมันคือความพยายามในการทำอะไรสักอย่างเต็มที่ในแบบของเขาแม้มันจะทุเรศในสายตาคนอื่นแต่ว่ามันก็คือการแสดงความเป็นมืออาชีพในแบบของเขานะครับสิ่งที่ลุงทำคนญี่ปุ่นอาจจะมองว่ามันคือหน้าที่ซึ่งคนญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างจะชื่นชมกับคนที่ทำงานเก่งทำตามหน้าที่อย่างเต็มที่มันต่างจากเรื่องของนาไก่นาคาอิซึ่งอันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆครับไม่ใช่เรื่องงานใดๆเลยนอกจากนั้นครับการออกมาขอโทษอย่างจริงใจของลุงเขาผมว่าก็มีผลนะตอนแรกผมก็รู้สึกโกรธลุงมากครับตอนแรกเพราะว่าเอาจริงผมก็เป็นแฟนคลับนากาโนะเมะนะครับตอนแรกที่เห็นข่าวโอ้โหโกรธลุงเป็นฟืนเป็นไฟเหมือนกันแต่พอได้ฟังเขาที่ในคลิปของเขาที่ออกมาพูดตั้งแต่ต้นจนจบก็สัมผัสได้ว่าลุงเขาไม่น่าจะมีเจตนาร้ายอะไรจริงๆนะครับมันน่าจะเป็นการสวมบทบาทของเขาและเขาแสดงให้เราเห็นว่าลุงเขารู้สึกผิดจริงๆช่างดูแตกต่างจากการดูไลฟ์ออกมาแถลงข่าวไปร้องไห้ไปของดาราเกาหลีสุดหล่อคนหนึ่งที่ออกมาแถลงข่าวในช่วงใกล้ๆกันซึ่งดูยังไงมันก็เอกการละครชัดๆนะครับอันนี้มันก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่ลุงนั้นก็ยังได้รับความสนับสนุนจากผู้คนมากมายในกรณีนี้แต่ว่าอันนี้มันคือมุมมองที่เรามองจากฝ่ายของลุงอย่างเดียวไงครับถ้าเกิดเรามองในมุมมองของนากาโนะเมะบ้างล่ะการที่มีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจจนถึงขั้นต้องร้องไห้ออกมากลางรายการซึ่งเธอนั้นย่อมไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วมันก็น่าจะเกิดจากความตกใจความกลัวหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่คนๆนึงนั้นสมควรจะได้รับเลยนะครับหลายๆคนที่มองว่าเธอนั้นไม่เป็นมืออาชีพผมว่าไม่ใช่เลยนะการที่เธอนั้นพยายามฝืนตัวเองกลับมาในรายการเธอยังคงยิ้มแย้มเธอยังคงเอนเตอร์เทนผู้คนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่ตานั้นยังคงแดงขนาดนั้นผมว่านี่มันโคตรจะมืออาชีพเลยครับและเธอนั้นไม่สมควรที่จะโดนต่อว่าหรือว่าโดนตำหนิอะไรใดๆทั้งที่เธอนั้นคือคนที่ต้องเจ็บปวดมากที่สุดจากเรื่องนี้นะครับแล้วเรื่องนี้ใครผิดล่ะสำหรับผมมันคงต้องแยกเป็นประเด็นก่อนนะครับนากาโนะเมะเธอนั้นไม่ผิดอะไรเลยครับเธอนั้นไม่สมควรที่จะต้องมาเจอกับสิ่งที่เธอนั้นไม่ชอบแบบนี้ความกลัวมันเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้นะครับคนเราอาจจะกลัวอะไรต่างๆที่ไม่ต้องมีเหตุผลเลยก็ได้กลัววงกลมกลัวตะเกียบมันก็ไม่ใช่ความผิดของเราเลยครับ
ซึ่งการกลัวของเมจังคราวนี้เราก็เข้าใจได้ว่าเธอกลัวจริงๆมันเป็นสิ่งที่มีเหตุผลนะถ้าเป็นเธอเราจะทำยังไงได้ล่ะเธอนั้นก็วิ่งไปหลบหลังคนนู้นคนนี้แล้วหลังจากร้องไห้ไปแล้วเธอก็พยายามเต็มที่ที่จะกลับมาแล้วนะครับแล้วลุงเอกาชิระล่ะผิดไหมหลังจากพยายามทำความเข้าใจในมุมของลุงแกแล้วหลังจากที่เดือดอยู่ก็ยอมรับว่าเข้าใจลุงแกมากขึ้นนะครับลุงแกแค่พยายามจะคีปคาแรคเตอร์ของตัวเองอย่างเต็มที่เพราะว่าถูกจ้างมาให้เป็นตัวเองจะให้มายืนเรียบร้อยในรายการเนี่ยคงไม่ใช่นะครับแต่ถ้าถามว่าลุงมีส่วนผิดไหมผมว่ามีส่วนผิดนะครับจากการที่ลุงแกนั้นขาดการสังเกตว่าเมจังนั้นกลัวจริงๆจนถึงขั้นร้องไห้แบบนั้นคือถ้าเรื่องมันจบตั้งแต่ที่เมจังวิ่งหนีไปหาคุณฮิโรชิอาเบะผมว่ามันก็อาจจะพอมองข้ามพอปล่อยผ่านไปได้อยู่ตลกไหมสมควรไหมก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่นี่ลุงแกขาดการสังเกตไงครับลุงยังคงวิ่งเข้าไปซ้ำวิ่งเข้าไปขยี้มุกนี้จนไอ้รอบ2เนี่ยผมว่ามันเกินลิมิตไปละถ้าเกิดเขาสังเกตสักนิดนึงเมจังไม่ไหวแล้วรีบเปลี่ยนดีกว่าวิ่งไปหาคุณอาเบะให้เขาตีหัวสักป้าบนึงอะไรเงี้ยมันอาจจะฮากว่าก็ได้นะผมเชื่อว่าสำหรับลุงเขาแล้วเนี่ยก็น่าจะมีกรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วคือผู้หญิงที่ไหนจะมาชอบล่ะให้เล่นมุกแบบนี้ใส่จริงไหมครับลุงเขาก็น่าจะมีความสังเกตมากขึ้นว่าเราควรจะเล่นไหมถ้ามันต้องเล่นจริงๆลิมิตมันอยู่ตรงไหนทั้งฝั่งช่องและรายการล่ะผิดไหมอันนี้ผมว่าก็ผิดเหมือนกันนะครับผิดที่รู้ว่าถ้าเชิญลุงเข้ามาก็น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วเขาก็ควรไปบรีฟกับแขกรับเชิญก่อนว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเพราะว่าลุงเขาแหกสคริปต์ทุกอย่างมาอยู่แล้วนะครับลุงเขาเล่นแบบนี้มาตลอด37ปีถ้าคุณอยากจะเชิญเข้ามาคุณก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ดีกว่านี้นะครับหลังจากอัดคลิปนี้เสร็จนะครับก็มีข่าวอัปเดตที่นากาโนะเมะนั้นได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในรายการวิทยุครับโดยสรุปแล้วเธอกล่าวว่าเธอนั้นรู้สึกสนุกกับรายการวันนั้นมากๆรายการไม่ได้มีสคริปต์หรือว่าเตรียมอะไรกันทั้งนั้นครับสำหรับเรื่องที่เป็นประเด็นแล้วเมื่อเธอได้เห็นคุณเอกาชิระครั้งแรกเธอรู้สึกปลื้มเพราะว่าเขาเป็นคนดังที่เธอเคยเห็นในทีวีอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วว่าเธอนั้นเป็นแฟนตลกตัวยงคนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นคุณเอกาชิระได้พุ่งมาหาเธอก็ยอมรับว่าเธอตกใจนะแล้วก็เห็นคุณเอกาชิระนั้นวิ่งมาเร็วมากเธอจึงคิดในใจแค่ว่าต้องรีบวิ่งหนีให้เร็วกว่าตอนนั้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากความตกใจส่วนน้ำตาที่ไหลออกมาเธอบอกว่ามันคือปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายเท่านั้นครับไม่ต่างจากการที่หาวแล้วก็น้ำตาไหลออกมาเลยแต่การที่เธอพยายามปิดหน้าเอาไว้นั้นเพราะว่าเธอกลัวว่าถ้าน้ำตาไหลพรากในรายการอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมขึ้นได้และที่เธอออกไปจากรายการชั่วคราวนั้นก็เพื่อไปแต่งหน้าทำผมใหม่อีกรอบเพราะว่าเธอวิ่งหนีจนผมกระเจิงไปหมดแล้วทั้งที่เธอนั้นยังต้องถ่ายรายการต่ออีกยาวนะครับซึ่งสำหรับเธอยืนยันว่าไม่ได้มีสถานการณ์น่าอึดอัดใจอะไรกับคุณเอกาชิระเลยและเธอจะมองว่ามันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุระหว่างการถ่ายทอดสดเท่านั้นซึ่งคำนี้นั้นเป็นสิ่งที่สื่อใช้พาดหัวก่อนหน้านี้นะครับและเธอนั้นเลือกที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วจากคำสัมภาษณ์ของเธอครับผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยอย่างแรกก็คือเธอนั้นไม่ใช่คนบอบบางอ่อนแอนะครับคำสัมภาษณ์ของเธอคือการพยายามที่จะประนีประนอมทุกๆฝ่ายในขณะเดียวกันนั้นก็แสดงความแข็งแกร่งของเธอออกมาเธอไม่ได้โทษใครครับและเลือกที่จะมองมันเป็นเพียงอุบัติเหตุระหว่างการถ่ายทอดสดเท่านั้นและที่สำคัญคือเธอนั้นเป็นมืออาชีพมากๆครับแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงเธอเลยครับเธอเป็นผู้ใหญ่และสามารถปกป้องตัวเองได้ดีสุดๆสุดท้ายแล้วมุกแบบนี้มันยังตลกอยู่ไหมในสมัยนี้โดยส่วนตัวต้องยอมรับว่าในสมัยเด็กๆผมก็เคยขำกับมุกชิงร้อยชิงล้านมุกลวนลามผู้หญิงมุกเหยียดนู่นนี่อะไรต่างๆเพราะว่าเราไม่เคยคิดอะไรมากกับสิ่งเหล่านั้นก็คือตลกก็ตลกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเวลาผ่านไปเราเริ่มเรียนรู้แล้วกรอบสังคมแนวคิดในสังคมมันเริ่มเปลี่ยนไปว่าสิ่งต่างๆมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรเราเริ่มมีความคิดกับมันมากขึ้นผมว่ามุกตลกมันเป็นสิ่งที่อธิบายยากนะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยครับสิ่งนึงที่เคยตลกมันอาจจะไม่ตลกอีกแล้วก็ได้สิ่งที่เปลี่ยนความตลกให้กลายเป็นความไม่ตลกนั้นมันอาจจะเป็นความเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นในยุคปัจจุบันก็เป็นได้นะครับสิ่งใดที่เราไม่ชอบให้เกิดขึ้นกับตัวเราก็ไม่ควรจะทำกับคนอื่นจริงไหมครับแต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับสังคมนั้นๆด้วยล่ะนะผมยังจำได้ครับตอนงานคอนเสิร์ตโยโซบิได้ยืนคุยกับน้องที่น่ารัก2คนนะครับแล้วจังหวะตบมุกมันก็มาพอดีครับน้องคนนึงพูดถึงว่าโหผมชอบพี่เอกมากเลยครับอีกคนนึงก็ตบมุกเฮ้ยเอกซัมเมอร์สโนว์เหรอแต่ตบมุกให้เป็นแบบเอกฮาร์ดร็อกเกอร์หรืออะไรก็ว่าไปซึ่งอันนี้โดยส่วนตัวก็ไม่ได้ถืออะไรนะครับถ้าน้องเขาเล่นมาผมก็หัวเราะไปนั่นแหละแต่ว่าน้องคนนั้นเขาเลือกที่จะไม่เล่นต่อแล้วก็พูดออกมาว่าผมไม่กล้าเล่นเพราะถ้าเล่นไปแล้วพี่เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่าบางคนเขาถือเรื่องแบบนี้มันก็จริงนะมันทำให้เรารู้ว่าคนสมัยเนี้ยเขาเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นจริงๆมันก็เลยทำให้ผมนั้นต้องระมัดระวังมากขึ้นเช่นกันเวลาที่จะพูดเล่นอะไรกับใครเพราะว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราพูดไปขำๆไม่ได้คิดอะไรพูดไปตลกมันอาจจะไม่ตลกสำหรับทุกคนไง
หรือว่ามันอาจจะเคยตลกในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันไม่ตลกแล้วนะครับความตลกนั้นมันอาจจะถูกมองด้วยมุมมองอื่นแล้วมันก็กลายเป็นประเด็นอื่นไปก็เป็นได้แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงต่อเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับอยากบอกว่าวันนี้คือวันเกิดของผมครับจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะมาทำคลิปประเด็นดราม่าอะไรแล้วก็มาอัพในวันเกิดตัวเองหรอกนะแต่ว่ามันก็เป็นประเด็นทางสังคมที่ไม่อยากจะมองข้ามไปนะครับเอาเป็นว่าลืมนับอายุเป็นตั้งแต่18แล้วดังนั้นไม่ต้องเดานะว่าอายุเท่าไหร่สำหรับวันนี้จากกันไปเลยก็แล้วกันครับก่อนที่จะมีใครถามอายุบายบายชีวิตของเราพอใจ